เลอ ASMR กินขนมนี่น้องนี่ชื่อเบลอมเลยนะว่าไม่อยากโจ๊กโจ๊กจริงๆนะครับแต่นี่ครับโจ๊กจริงๆที่กินครับขนมเดี๋ยวเบลนี่นั่นก็เต็มนั่นเลยต่อแล้ว